นี้หัวเสานะครับถึงการทำหัวเสาแล้วเดี๋ยวก็จะทำการเขาเรียกว่าอะไรนะทำการมาร์กแล้วก็มาร์กจุดแล้วก็กึ่งนะครับกึ่งทำให้เหมือนแค่นั้นเองนะครับเสร็จแล้วครับเป็นแบบนี้นะนี่เสร็จแล้วทีนี้ก็เดี๋ยวเหลือรั้วข้างๆทีนี้พอถึงในส่วนของตรงนี้นะครับก็เดี๋ยวเราจะมาทำการลอกแบบลงไปแล้วก็ฉลุลายขึ้นมานะครับ